สวัสดีครับพบกับช่องเรือยงเจ้าพระยานะครับวันนี้เป็นการถ้าเดาไม่ผิดพี่ๆน่าจะดึงเรือออกกันแล้วนะครับเรือน่าจะเต็มหรือยังไงนะฮะเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงแล้วกันผมก็ไม่กล้าคอนเฟิร์มว่าเรือเต็มแล้วพี่ๆจะออกเลยแล้วว่าพี่ๆจะดึงไปจัดขบวนก่อนนะครับเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงแล้วกันแน่นอนแล้วไม่แน่ใจว่าพี่จะดึงไปเลยจะเข้ากรุงเทพเลยจะไปดึงไปพักชายตลิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวรอชมแล้วกันน่าจะไปเลยนะครับไปแล้วครับน่าจะมาแล้วล่ะเอาแล้วนะครับพี่ๆไปกันแล้วนะครับผมโอ้โหคือเวลาเอาแน่เอานอนไม่ได้บางทีพี่ๆเต็มแล้วพี่ๆก็ไปกันเลยนะครับอย่างชุดเนี้ยผมมาพอดีเหลืออีก2 ดำ10 ล้อพอลงเต็มปุ๊บเห็นพี่เรือยงลำหน้าก็จะไปกันแล้วโอเคได้มาถ่ายมาแล้วนะครับไปกันแล้วเต็มแล้วก็ไปเลยครับยอดโอ้โหสุดยอดนั่นสุดยอดครับวันนี้พี่ๆเล่นกันเต็มข้อไปเลยมาแล้วหางโบกด้วยเป็นไงครับแล้วผมจะปล่อยคลิปนี้สัก6 นาทีครับแล้วผมจะไปอยู่อีกทีหนึ่งตรงอีกมุมหนึ่งนะครับ
พี่ๆได้โชว์ไปแล้วกำลังลั่นๆแล้วนะครับผมน้ำอ๋อลั่นๆเลยนะครับผมในทุ่งนานี้พี่คือสุดยอดวันนี้3 โป๊ะเรือดินนะครับโอเคครับผมคลิปนี้เดี๋ยวขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมตามไปต่อด้วย EP 2นะครับผม